เพราะรถหนึ่งคันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อคนทุกคน สวัสดีครับผมเคมรัตน์ สุธรรมวาทนะครับทุกท่านกำลังอยู่กับ KSL Riding Skill ครับวันนี้เรามาแนะนำรถจักรยานยนต์ที่ทุกท่านสามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันใหม่ล่าสุดจาก Suzuki Easy ครับอย่างที่บอกครับว่า Suzuki เนี่ยกลับมาแล้วจริงๆแล้วเขาไม่ได้ไปไหนหรอกเขาก็ยังอยู่ในตลาดแวดวง2ล้อ4ล้อเมืองไทยมาตลอดเพียงแต่ว่ามันมีข่าวหลายกระแสนะว่าจะไปแล้วมั่งจะไม่ไหวแล้วมั่งนะครับแต่ในที่สุดแล้วการทำตลาดของ Suzuki ในปัจจุบันก็น่าจะเป็นตัวบอกได้ว่า Suzuki ยังจะอยู่กับพี่น้อง2ล้อ4ล้อชาวไทยต่อไปอีกยาวๆเลยแหละเพราะว่ามีรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่นะครับออกมาให้เลือกใช้กันได้เรื่อยๆทั้งในส่วนของ Big Bike ที่ดูจะเป็น global model อันนั้นอาจจะแบบมันรถขายทั่วโลกหยิบมาขายรุ่น2รุ่นไม่เห็นแปลกอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่กับรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันรถบ้านโดยเฉพาะรถแบบออโตเมติกที่เป็นรถยอดนิยมมากๆในยุคนี้สมัยนี้เนี่ย Suzuki ก็มีอัปเดตออกมาให้เราได้เลือกใช้งานกันนะครับซึ่งตอนนี้รถคันนี้อยู่กับผมคือ Suzuki Easy ครับเป็นรถออโตเมติกที่ใช้เครื่องยนต์ขนาดเพียง115ซีซีนะครับปริมาตรจริงเขาแค่113นะเครื่องยนต์เขามีขนาดคอมแพคมากเล็กกระชับกระทัดรัดแต่เอาพุทกำลังของเขาไม่ธรรมดาครับอันนี้เป็นบล็อกเครื่องที่เราได้เคยทำรีวิวสัมผัสกันมาแล้วในชื่อรุ่นที่เรียกว่า Next Crossover นะครับตัวนั้นเนี่ยจี๊ดจ๊าดสะใจมากนะครับดูแล้วรูปร่างหน้าตาแทบจะทุกสัดส่วนเลยเนี่ยมันดูจะใครบอกว่า Next หรือเปล่า Next หรือเปล่านั่นไม่ปฏิเสธครับมันคือ Next Crossover ที่ถูกเพิ่มเติมในส่วนของบางไมค์ให้มันดูมีความแตกต่างได้ใช้ประโยชน์แล้วก็จำแนกแยกรุ่นได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อจุดประสงค์ในการที่จะบ่งบอกว่า Suzuki Easy นะครับเป็นรถที่ง่ายต่อการใช้งานง่ายต่อการเดินทางง่ายต่อการเป็นเจ้าของง่ายต่อการดูแลรักษาโอ้โหดูเหมือนอะไรมันง่ายไปหมดเลยเขาก็เข้าใจตั้งชื่อนะว่า Suzuki Easy ซึ่งจากที่ผมได้อยู่กับเขามาพักหนึ่งเนี่ยหลายวันกันนะผมก็เอามาใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวันนี่แหละขี่ไปซื้อของขี่ไปส่งลูกขี่เป็นอยากไปไหนก็ขี่มันไปทั้งใกล้ทั้งไกลก็รู้สึกถึงความ easy รู้สึกถึงความง่ายในการใช้งานเขานะครับเพื่อให้มัน easy จริงๆผมนั่งจริงช้าเลยแล้วกันนะนั่งเล่าให้ฟังเลยแล้วกันว่าSuzuki Easy เนี่ยเขามีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราง่ายขึ้นบ้างในการใช้รถคันนี้นะครับเริ่มจากในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบสูบเดียว4จังหวะ2วาล์วซิงเกิลโอเวอร์เฮดแคมชาร์ปนะครับระบายความร้อนด้วยอากาศอันนี้ก็ง่ายหนึ่งแล้วไม่ต้องคอยเติมน้ำไม่ต้องคอยเช็คน้ำนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยสายพานซึ่งก็เป็นสไตล์ยอดนิยมของรถออโตเมติกแล้วก็ชิ้นส่วนมันก็จะน้อยลงน้ำหนักมันก็จะลดลงความซับซ้อนในการซ่อมบำรุงอะไรมันก็จะน้อยลงไปตามสัดตามส่วนกันเลยนะครับแล้วก็ปริมาณน้ำมันเครื่องที่ผมเห็นจากที่ข้างฝาครอบเขาระบุไว้นะแค่650ซีซีเองเติมนิดเดียวเองนะครับแล้วก็ตรวจเช็คได้ง่ายอีกนะครับด้วยการที่เขามีทำเป็นตัวช่องเติมน้ำมันนะตัวฝาปิดเขาก็จะทำเป็นก้านวัดในตัวมาให้ซึ่งเราผู้ใช้งานหรือเจ้าของรถเนี่ยสามารถที่จะตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องได้ง่ายๆเลยนะครับแค่บิดเกียร์ออกมาเปิดฝาดูนะครับเราก็สามารถที่จะรู้แล้วว่าน้ำมันเครื่องเราใสไหมดำหรือยังนะครับหรือพร่องไปหรือเปล่ามากไปน้อยไปสามารถตรวจเช็คได้ด้วยตัวเองตลอดเวลาครับผมในส่วนของระบบกันสะเทือนนะครับก็เป็นช็อคอัพหน้าแบบเทเลสโคปิกนะครับขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่สมตัวนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นช็อคอัพเดี่ยวนะครับมีต้นเดี่ยวด้านซ้ายมือนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของการตรวจเช็คบำรุงรักษาอะไรไม่ต้องปรับด้วยโดยเฉพาะช็อคหลังนี่แบบกำหนดสเปคตายตัวมาให้เลยแต่ว่าเวิร์กมากเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในช่วงของการรีวิวขับขี่เนาะความง่ายอีกอย่างหนึ่งสำหรับงานช่วงล่างที่ผมเจอก็คือเขาเป็นรถที่ใช้วงล้อเป็นอลลอยขนาด14นิ้วทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับเห็นไหมเขาจะเป็นล้อที่เป็น5ก้านห่างๆเลยไอ้ความห่างของก้านล้อเนี่ยมันสะดวกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถที่จะเข้าถึงจุ๊บยางนะครับได้ง่ายนี่ก็ง่ายในเรื่องของการตรวจเช็คลมยางด้วยตัวเองนะครับไปที่ปั๊มไหนก็ได้เปิดจุกมาเสียบได้เลยนะครับซึ่งยางที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นยางขนาด
80/90/14ที่ด้านหน้าส่วนด้านหลังนะครับจะใหญ่ขึ้นไซส์หนึ่งนะครับเป็น90/90/14 นิ้วนะครับสำหรับตัวยางเนี่ยมันจะมีพิเศษอยู่หน่อยหนึ่งตรงที่ว่าเขาใช้ยางแบบ tubeless นะครับก็คือยางแบบไม่มียางในนั่นเองนะครับฉะนั้นเรื่องของเวลารั่วซึมจากการทิ่มตำเนี่ยมันก็จะง่ายตรงที่ว่าเราสามารถที่จะปะได้ด้วยการเขาเรียกว่าแทงหนอนเนาะอุดรูรั่วได้นะครับยกเว้นว่าเจอแผลบาดแผลเวอะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเอาไม่อยู่นะเป็นอะไรที่รู้สึกแพงในรถคันนี้ในเรื่องของการใช้ยางแบบทูบเลดเนี่ยครับแล้วมันก็ง่ายมากๆสำหรับผมเวลาที่ผมเข้าไปเช็คลมยางนะครับทำได้สะดวกมากกับการใช้4ล้อที่มันห่างๆแบบ5ซี่แบบนี้ครับความง่ายต่อมานะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของมิติรถนะครับตรงที่ว่าเขาเป็นรถที่มีขนาดเล็กนี่เดี๋ยวผมยืนเทียบให้ดูผมสูง165นะครับเบาะเนี่ยสูง740มิลลิเมตรนะครับซึ่งดูดิเทียบกับตัวผมนี่ผมรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยมันไม่สูง1ไม่สูง2ความกว้างมันไม่เยอะนะครับคือมิติของรถเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแคบยาวและต่ำนะครับมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าจะง่ายมันน่าจะขี่ง่ายนะครับรวมไปถึงการจับจูงนะครับน้ำหนักของรถเนี่ยไม่ข้าม100 โลครับ90กว่านะครับเบามากนะครับแล้วก็เราสัมผัสหยิบจับตรงไหนมันก็ดูจะไม่ลำบากชีวิตไม่ลำบากนะครับการใช้ขาตั้งนะครับเขาก็จะมีให้ทั้งขาตั้งข้างนะครับแล้วก็ขาตั้งกลางอันนี้พอน้ำหนักรถมันไม่มากเวลาเราขึ้นขาตั้งกลางมันก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเรื่องของความง่ายในการที่จะจูงเข็นเพราะว่าผมเคยพูดไว้เหมือนกันว่าจะเลือกซื้อรถคันนึงเนี่ยอย่านึกถึงแค่ตอนขี่อย่านึกถึงแค่ตอนเท่ให้นึกถึงตอนที่เราต้องพารถไปด้วยมันไม่ควรจะเป็นภาระของชีวิตนะครับถ้าใครที่มีความสูงไม่มากเป็นคนร่างเล็กนะครับแล้วอยากจะได้รถไปใช้งานง่ายๆสักคันหนึ่งแนะนำรุ่นนี้ให้ไปลองดูนะครับความง่ายต่อมาคือมันเป็นที่วางเท้าคือ floorboard แบบเรียบนะครับมันสามารถทำให้เราเนี่ยขึ้นรถได้ง่ายด้วยการเอาเท้าเนี่ยข้ามมาตรงกึ่งกลางรถแล้วนั่งได้เลยนี่ผมนั่งให้ดูละ165เข่าหย่อนนี่ส้นถึงพื้นเต็มนะครับนี่คือความง่ายของ Suzuki Easy ที่จะบอกว่าคนรูปร่างเล็กควรไปลองนะครับแนะนำอย่างแรงเลยครับมาถึงความง่ายถัดมานะครับก็คือกุญแจใช้ง่ายเป็นกุญแจแบบดั้งเดิมเลยธรรมดานี่แหละไม่ซับซ้อนอะไรนะครับเป็นกุญแจที่มีม่านชัตเตอร์ป้องกันการโจรกรรมเอาไว้ให้ด้วยในตัวนะครับก็ใช้ก้นกุญแจในการปลดล็อกนะครับมาตรฐานนี้เราเห็นการใช้งานมานานแล้วนะครับการใช้งานที่จุดเสียบกุญแจก็จะมีเปิดสวิตช์ออนนะครับแล้วก็การล็อกคอนะครับสแตนดาร์ดเลยนะใช้ง่ายแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่กุญแจจะต้องถูกนำไปใช้ก็คือในส่วนของการเปิดเบาะนะครับเปิดเบาะเพื่ออะไรเปิดเบาะเพื่อเติมน้ำมันเนี่ยจุดเปิดเบาะจะอยู่ท้ายรถนะครับจะอยู่ที่บังโคลนหลังนะครับบิดขวาเปิดขึ้นมานะครับใต้เบาะเนี่ยก็จะสามารถเติมน้ำมันนะครับความจุถังน้ำมัน 3.6 ลิตรนะครับ 3.6 ลิตรเนี่ยผมบิดเต็มคันเร่งเลยนะเอาแบบเต็มแม็กเลยผมวิ่งได้90 โลนะครับน้ำมันก็จะกระพริบเตือนเดี๋ยวมาดูว่าน้ำมันมันจะพร่องไปเท่าไหร่ครับนี่น้องเขาพยายามเติมให้มันได้จำนวนถ้วนตามการขายของหัวจ่ายนะนี่คือตัวเลขที่เราใช้น้ำมันไปนะครับ80 บาท 2.43 ลิตรละ 32.89 นะครับตอนนี้แล้วก็ผมเติมเข้าไปแล้วก็ไปวิ่งใหม่นะครับคราวนี้วิ่งใช้งานแล้ววิ่งตามบ้านวิ่งซื้อของวิ่งส่งลูกวิ่งใช้งานจริงในชีวิตประจำวันเนี่ยเที่ยวนี้มันล่อเข้าไป140-150 โลนะมันถึงกระพริบก็ถือว่าอัตราสิ้นเปลืองเขาไม่ได้น่าเกลียดนะผมโอเคเลยนะครับกับการบริโภคขนาดนี้เพราะว่าเขาให้ปริมาณน้ำมันสำรองในถังเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับถังน้ำมันจะอยู่ตอนท้ายนะครับฝาถังก็เปิดไม่มีอะไรซับซ้อนนะแต่ครั้นี้ตอนหน้าของใต้เบาะเนี่ยเขาก็จะมีนะครับเป็นช่องเก็บของได้เล็กๆนิดๆหน่อยๆนะครับพอเก็บของกระจุกกระจิกได้คือใส่พวกกระเป๋าถือส่วนตัวเล็กๆโทรศัพท์มือถือพวกกระเป๋าตั้งเหรียญอะไรเงี้ยได้เลยนะครับแล้วก็เขาจะมีเครื่องมือมาให้3ชิ้นนะครับเป็นบล็อกหัวเทียนเป็นด้ามไขควงแล้วก็เป็นตัวไขควงซึ่งจะมีหัว2ด้านนะอยู่ตรงตอนหน้าของเบาะตรงนี้ถัดมาก็จะมีที่เกี่ยวหมวกกันน็อกนะครับเป็นเสาพลาสติกนะครับแรงดันลมยางถูกระบุไว้ที่ใต้เบาะตรงนี้นะครับเขาให้ใช้แรงดันลมยางหน้าที่29
psi นะครับปอนด์ต่อตารางนิ้วส่วนยางหลังให้ใช้ที่33ปอนด์ต่อตารางนิ้วครับใช้แรงดันเท่ากันไม่ว่าคุณจะขับขี่คนเดียวหรือมีผู้โดยสารนะครับนี่คือการเปิดเบาะมาเราจะได้เจออะไรแบบนี้ตึ๊บเนี่ยนี่มีบาร์ท้ายด้วยนะเวลาจับเวลาจูงอะไรนี่จับถนัดมากแล้วก็ไม่เกะกะเทอะทะเลยออกแบบสวยมากนะครับอันนี้เราจะเห็นว่าเวลาที่เราเปิดเบาะเนี่ยเราจะต้องเสียบกุญแจไว้ท้ายรถใช่ไหมและสิ่งหนึ่งที่ผมเป็นทุกครั้งเลยที่เติมน้ำมันรถคันนี้คือขึ้นรถแล้วลืมกุญแจเอาไว้ที่ท้ายรถผมทำไงคันนี้ถ้าเป็นปกติใช่ไหมถ้าเป็นรถคันใหญ่ๆลงยากเราก็ต้องลงรถแล้วก็ไปก้มใช่ไหมแต่ใน Suzuki Easy ครับผมสามารถทำแบบนี้ได้ดูนะฮะเห็นไหมด้วยความที่ตัวเขาเล็กเราสามารถที่จะลืมกุญแจแล้วเอื้อมมือไปหยิบกุญแจจากท้ายรถแล้วเอามาเปิดสวิตช์ได้เลยนี่เป็นความง่ายอย่างที่ผมชอบเพราะผมลืมทุกครั้งเลยบอกเลยผมลืมทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ขึ้นมาก็จะเห็นหน้าจอ LCD นะครับที่เป็นตัวใหญ่แล้วก็จะเป็นไฟแบ็คกราวด์สีแดงนะครับเหมือนกันกับที่ใช้ในรุ่นก่อนๆมาซึ่งหน้าจอตัวเนี้ยผมชอบตรงที่การแสดงผลทุกอย่างของเขาเนี่ยให้ขนาดของตัวหนังสือที่ใหญ่นะครับอ่านง่ายแล้วก็ที่เจ๋งมากๆคือเขาให้ทิปมิเตอร์มาถึง2ทิปนะครับมีทิป A ทิป B ด้วยนะรถไซส์เนี่ยไม่รู้จะวิ่งไกลไปไหนเหมือนกันนะแต่มันมีประโยชน์ถ้าเป็นส่วนตัวผมแล้วผมจะเอาไว้สำหรับการบันทึกระยะทางเวลาสำหรับการเซอร์วิสการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ครับความง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับการสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยก็จะสามารถทำได้ง่ายด้วยการกดปุ่มสตาร์ทนะครับแต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องบีบเบรกนะเบรกหน้าหรือเบรกหลังก็ได้นะครับอันนี้ผมจะบีบเบรกหลังนะครับแล้วกดปุ่มสตาร์ทดูนะครับเป็น easy start นะครับคือกดทิ้งไปเลยไม่ต้องกดแช่นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะยังเป็นรถที่ใช้มอเตอร์สตาร์ทอยู่นะครับการกดแช่ก็ไม่ดีต่อมอเตอร์เท่าไหร่หรอกอายุงานมันจะสั้นเอานะครับนอกจากนี้ยังมีระบบสตาร์ทเท้าเอาไว้สำรองกรณีแบตเตอรี่ไม่พอขับมอเตอร์ด้วยนะครับมันทำให้ง่ายตรงนี้แต่ว่าเรื่องของระบบช่วยเหลืออิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้มีนะครับดังนั้นเรื่องของการสวิตช์คิลเลอร์สวิตช์หรือว่าไอเดลลิ่งอะไรเนี่ยจะยังไม่มีนะครับเวลาเราจะดับเครื่องยนต์เนี่ยเราก็สามารถทำได้ด้วยการบิดสวิตช์กุญแจกลับครับเท่านี้เองนะครับคราวนี้มาถึงเรื่องของประโยชน์ใช้สอยกันบ้างนะครับเท่าที่ผมได้แนะนำไปเนี่ยได้มีการพูดถึงกล่องเก็บของใต้เบาะไปแล้วซึ่งมันเป็นไซส์ที่เล็กกระทัดรัดนะครับจะบอกว่ามันไม่สามารถที่จะเอามาใช้เก็บสัมภาระหรือบรรทุกอะไรที่แบบขนย้ายสิ่งของใหญ่ๆได้นะครับแต่ Suzuki Easy เขาก็มีประโยชน์จากที่วางเท้าแบบราบเรียบตรงนี้แหละตรงที่ว่าด้วยความเรียบของมันเนี่ยเราสามารถที่จะวางสัมภาระที่ตอนกลางของรถได้แบบเยอะเลยผมไปช้อปปิ้งมาแล้วผมก็ไปซื้อของก็ใส่เต็มกระเป๋าเลยนะครับตัวนี้มันจะวางตัวไหนมันก็ไม่ถนัดผมก็วางนี่เลยโป๊ะเข้าไปแล้วมันก็มีตะขอไว้สำหรับแขวนได้ด้วยนะเวลาของเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถเกาะเกี่ยวได้อย่างทุกถุงหรือหมวกหรืออะไรที่เราสามารถเกี่ยวได้เนี่ยตรงนี้ก็มีตะขอเอาไว้ให้เกี่ยวได้นะครับส่วนช่องวางของด้านข้างคอนโซล2ตัวเนี่ยเป็นดีไซน์ที่ผมรู้สึกชอบเขาตรงที่ว่ามันไม่ใช่ช่องเก็บของที่ทำให้ลึกอย่างเดียวคือส่วนมากเราจะเจอว่าลึกเท่าไหร่ก็เท่านั้น2ชิ้นประกบกันก้นมันจะแหลมๆลงไปแต่ใน Suzuki Easy เนี่ยเขาให้ความลึกมาพอประมาณแต่เขาให้พื้นที่มันแบนราบเป็นระนาบเดียวกับพื้นโลกเลยนะครับฉะนั้นเวลาที่เราวางของลงไปเนี่ยแล้วเราจะควานหาเนี่ยไม่ต้องใช้เล็บเขี่ยขึ้นมานึกออกไหมคือมันเหมือนเราหาของในกล่องมันจะกว้างแล้วราบเรียบฉะนั้นเนี่ยเวลาเราหยิบของเนี่ยมันจะง่ายนะครับรวมถึงเวลาที่เราวางขวดน้ำผมเวลาเดินทางผมชอบพกขวดน้ำไปด้วยมันก็จะตั้งตรงนะครับแทบจะเรียกได้ว่าวางภาชนะที่เป็นกระป๋องได้เลยไม่หกไม่หล่นแน่นอนและด้วยความที่เขาไม่ได้เป็นรถที่มีเทคโนโลยีซับซ้อนอะไรมากมายเป็นรถที่เรียบง่ายมากๆนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องของระบบความปลอดภัยก็ยังเป็นในระดับพื้นฐานอยู่นะครับเรื่องที่ Suzuki Easy ไม่ได้ถูกนำมาใช้ก็คือไซส์สแตนสวิตช์ครับบางคนอาจจะมองว่ามันประมาทไหมกลัวจะเกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นแต่สำหรับคนที่ใช้งานรถมาจนกระทั่งมีประสบการณ์เนาะอย่างผมก็จะชอบในส่วนของการที่จะเวลาออกรถครั้งแรกเนี่ยผมจะชอบอุ่นเครื่องผมจะชอบติดเครื่องแล้วก็ให้เขาเดินเบาทิ้งเอาไว้นะครับโดยเฉพาะเวลาที่ผมออกจากบ้านเนี่ยผมก็จะชอบสตาร์ทเครื่องแล้วก็ให้เขาเดินเบาติดเครื่องรถนะครับวอร์มเอาไว้จนกว่าจะปิดประตูบ้านเสร็จนะครับซึ่งถ้าเป็นรถรุ่นอื่นที่มีไซส์สแตนสวิตช์เนี่ยเวลาที่ผมจอดรถทิ้งไว้แล้วต้องไปปิดประตูบ้านเนี่ย
มันต้องขึ้นขาตั้งกลางซึ่งบางรุ่นบางคันก็ขึ้นยากรถใหญ่ฉะนั้นง่ายสุดคือขาตั้งข้างพอเรากางขาตั้งข้างปุ๊บมันกลายเป็นเครื่องยนต์ดับนะครับพอไซส์สแตนสวิตช์ซึ่งตรงเนี้ยในฐานะที่ผมใช้งานรถมีประสบการณ์พอสมควรผมรู้สึกว่ามันได้ประโยชน์จากการวอร์มอัพเครื่องในตอนครั้งแรกของวันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองและการใช้งานเนาะสำหรับผมไม่ได้ถือว่าขาดหายอะไรแต่ผมสามารถใช้ประโยชน์ในการวอร์มเครื่องยนต์รถจากตรงนี้ได้ครับเอาละพูดถึงในเรื่องของความง่ายรอบคันกันมาแล้วนะครับก็มาถึงฟีลลิ่งการขับขี่กันบ้างนะซึ่งจะบอกว่า Suzuki Easy เนี่ยเขาก็ตอบสนองการขับขี่ได้ในระดับของการใช้งานนะครับความเร็วสูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่100นิดๆนะอย่าไม่ต้องไปคาดเค้นอะไรเขาเครื่องเขาเล็กนะครับฉะนั้นเนี่ย100นิดๆเนี่ยก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วแต่ที่เขาสนุกมากโดดเด่นมากคือเรื่องของอัตราเร่งครับอัตราเร่งนี่บิดติดมือมากๆนะครับกดเป็นตืดเลยทีเดียวนะแล้วก็ในส่วนของงานการสะเทือนเนี่ยผมก็ยังชื่นชอบนะเพราะว่าเป็นรถที่สามารถที่จะซับแรงได้ดีเขาเซตอัพมาดีมากทั้งชกหน้าและชกหลังมันเป็นโชคที่ทำงานได้จริงนะครับแล้วก็ซับแรงจริงทั้งการขี่แบบหยอดช้าหรือจะขี่แบบเร่งความเร็วแบบข้ามตัดไปเลยก็ได้สำหรับไอ้ลูกดักความเร็วเนี่ย Suzuki Easy เนี่ยสามารถผ่านได้ด้วยการทรงตัวที่เขาไม่มีโยกโยนเลยนะเขาไม่มีเซไม่มีย้วยไม่มีสับแล้วไม่มีเสียงปุ้งปั้งดีดของสปริงให้ได้ยินเลยนะครับเป็นเซตอัพของการสะเทือนที่ผมรู้สึกว่ายังคงยอดเยี่ยมครับส่วนในฟีลลิ่งของท่าทางการขับขี่เนี่ยก็จะเป็นท่าขี่แบบแฮนด์เขาจะต่ำนิดนึงแต่เขาจะมีความกว้างนะครับเอาไว้ให้บังคับได้ง่ายในเส้นทางที่หลากหลายและส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาออกแบบมาเผื่อสำหรับการใช้งานที่หลากหลายก็คือยางครับยางจะให้มาเป็นยางที่เป็นลายดอกแบบกึ่งคือ on off คล้ายๆสไตล์ Avenger เห็นไหมเขาจะเป็นยางที่ดอกห่างแต่ว่าตัวปุ่มดอกหรือหน้าสัมผัสของยางเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งผมได้ลองขี่ดูแล้วก็บนทางดำไม่มีเสียงหอนนะยางลายเนี่ยไม่หอนเลยนะครับแล้วก็ให้ฟีลลิ่งในการขับขี่เหมือนยางทั่วๆไปนะครับทั้งถนนเปียกถนนแห้งการรีดน้ำอะไรต่างก็ยังทำได้ดีแบบยังไม่เจอข้อตำหนิอะไรสำหรับสมรรถนะของเครื่องยนต์ขนาด115 ซีซีหัวฉีดตัวนี้ครับความเรียบง่ายในส่วนของไฟส่องสว่างนะครับก็ยังเป็นหลอดแบบหลอดไส้นะครับทั้งคันเลยเรียกว่าทั้งคันเลยนะครับยังเป็นความเรียบง่ายแล้วก็สืบเนื่องไปถึงความประหยัดด้วยแหละเพราะว่าถ้าเกิดใช้งานไปแล้วถึงอายุงานมันต้องเปลี่ยนกันเนี่ยถ้าเทียบกันหน่วยต่อหน่วยแล้วนะหลอดแบบนี้ก็ยังประหยัดกว่านะครับในขณะที่เรื่องของความเข้มแสงมุมกระจายแสงของการส่องสว่างในยามค่ำคืนเนี่ยยังคงเคลียร์ชัดไม่น่าห่วงครับใช้งานได้ดีเลยทีเดียวเปิดสวิตช์ครับไฟหน้าของ Suzuki Easy นะครับก็จะติดสว่างประมาณนี้เลยนะแล้วก็เราจะสตาร์ทเครื่องยนต์ครับเห็นไหมครับมันคือไฟต่ำนั่นเองก็คือเป็นเฮดไลท์เลยนะพอเปิดสวิตช์เฮดไลท์จะติดทันทีฉะนั้นระวังด้วยนะครับเวลาดับเครื่องยนต์เนี่ยแต่ตัวเนี้ยดีหน่อยตรงที่ว่ามันไม่มีตัวไซส์สแตนสวิตช์แล้วก็ไม่มีคิลเลอร์สวิตช์นะครับโอกาสที่จะดับเครื่องโดยไม่ตั้งใจแล้วลืมเปิดสวิตช์เปิดไฟทิ้งไว้จนแบตหมดก็จะน้อยลงตามไปด้วยนะครับอันนี้คือไฟต่ำนะครับก็จะเป็นแสงพุ่งออกไปเป็นดวงอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวมาดูไฟสูงกันนะครับไฟสูงเปิดปั๊บเข้าไปนู่นครับยิงชูดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นตำแหน่งไฟสูงถามว่าความเข้มดีไหมดีมากดีถึงขนาดเมื่อกี้วิ่งถนนมาบนไฟข้างทางที่เป็น LED เนี่ยก็ยังเห็นแสงที่ตกบนถนนได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเป็นสีส้มๆเหลืองๆแบบนี้นะครับความสว่างโอเคเลยนะครับแล้วก็การกระจายแสงดีนะครับอาจจะเห็นเป็นลูกเป็นดวงนิดนึงแต่ว่าของจริงเขาจะเฉลี่ยแสงได้นวลตากว่าที่เห็นในกล้องนะครับใช้กล้องถ่ายก็อาจจะไม่ได้เหมือนจริง 100% ครับผมถือว่าเป็นไฟหน้าที่ให้ความสว่างชัดในไฟต่ำนะครับอยู่ในระยะมองที่พอดีแล้วก็พอไฟสูงครับความเข้มก็จะจางลงนิดนึงแต่ได้ระยะมองที่ไกลขึ้นถือว่าใช้งานได้ดีครับกระจกมองหลังนะครับเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมก็ชอบเพราะว่าเขาเป็นกระจกทรงที่ผมชอบคือด้านล่างมันเต็มนะครับด้านล่างมันเต็มด้านบนมันจะแคบมันจะเว้าหน่อยช่างมันทำให้มุมมองของท้ายรถในมุมประชิดเนี่ยมันเห็นได้กว้างนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือก้านและตำแหน่งของเขาค่อนข้างยาวเป็นรถที่มีกระจก
อยู่กว้างกว่าแฮนเดิลบาร์นะครับฉะนั้นมุมในการมองเห็นด้านหลังจากกระจกคู่เนี้ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆครับระบบเบรกที่เป็นดิสเบรกหน้าขนาดมินิเลยนะแต่ขอโทษที่เห็นเนี่ยงานของนิชชินนะครับทั้งปั๊มบนปั๊มล่างเลยแล้วกันนะปั๊มบนนี่อาจจะแปลกๆหน่อยนะเขาจะวางคนละตำแหน่งกับรถยี่ห้อที่เราคุ้นเคยดิสเบรกหน้าทำงานได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับดิสเบรกหน้าขนาดไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ทำงานได้สมตัวนะควบคุมง่ายนะครับส่วนด้านหลังที่เป็นดัมเบรกช่วยสนับสนุนได้ดีนะครับทำให้ประสิทธิภาพในการเบรกของ Suzuki Easy เนี่ยผมบอกเลยว่าไว้ใจได้เลยนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าใช้จากความ easy ของเขานะครับทุกอย่างเป็นเบสิกหมดเลยไม่มีอะไรซับซ้อนไม่ยุ่งยากนะครับง่ายตั้งแต่ขับขี่ง่ายตั้งแต่การใช้งานง่ายไปจนถึงการซ่อมบำรุงนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของได้ง่ายๆด้วยราคา 56,900 บาทครับสนใจเข้าไปดูกันได้นะครับที่ตัวแทนจำหน่าย Suzuki ที่กำลังขยายสาขาไปยังจังหวัดต่างๆทั่วประเทศณตอนนี้นะครับถ้าสนใจไงก็ลองเสิร์ชหากันดูนะว่าใกล้บ้านท่านในจังหวัดของท่านหรือจังหวัดใกล้เคียงมีตัวแทนจำหน่ายที่ไหนอยู่บ้างครับบางทีเราก็ต้องการมอเตอร์ไซค์ที่มันไม่ได้ใช้อะไรมากนอกจากการขับขี่ Suzuki Easy น่าจะตอบโจทย์ผมคนนึงแหละที่ขี่ไปขี่มาชอบ ชอบตรงนี้มันคว้าง่ายหยิบฉวยง่ายขับขี่แบบไม่ซับซ้อนไม่ต้องมันทำไมมันไม่ติดบ้างทำไมมันต้องนู่นนี่นั่นคือมันจะไม่มีคำว่าทำไม เพราะว่ามันเป็นเบสิกมากๆนะมันไม่มีเทคโนโลยีที่ซับซ้อนให้เราต้องคิดขั้นตอนว่า1 2 3อะไรก่อนอะไรหลังฉะนั้นเนี่ยพอกลับมาเป็นความเรียบง่ายแล้วเนี่ยชีวิตคุณก็จะง่ายตามไปด้วยนะครับสุดท้ายจริงๆก็ต้องขอบคุณบริษัท Suzuki Motor Sales Corporation ประเทศไทยจำกัดนะครับที่ไว้ใจให้ KSL Riding Field ครับนำรถจักรยานยนต์ Suzuki หลากหลายรุ่นมาแนะนำสู่ทุกท่านที่ได้รับชมแล้วพบกันใหม่กับวิดีโอรีวิวที่จริงใจจากเรา KSL Riding Skill วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ